เคยเป็นตัวจริงในใจของน้องเขาแค่ตัวสำรองอยู่นอกสายตาเกิดยังขึ้นน้องเจ้าจังลดราคาตัวจริงที่เคยมีค่าคือจังอายเสียงนกหวีดกรีดดังทั้งใจอายยับบอกให้อายนั่นกลับออกนอกสนามใจเป็นผู้ใดนอสิบอกว่าเจ้าคือได้จังใดเปลี่ยนเอาอายออกไปเปลี่ยนเอาเขาคนใหม่เข้ามาแทนคงสิเป็นแผนที่เจ้าหวังไว้ก่อนเกมตัวให้อายจัดเต็มสุดท้ายเหตุประตูบ่ได้ทดได้บ่ทดเวลาอีกแน่ได้บ่ถือว่าอายขอเสี้ยววินาทีสุดท้ายทดเวลาบาดเจ็บให้อายยืนในสนามใจอย่าเฝ้าจบเกมไว้ลายอยากเห็นอายตายแม่มองสิให้อายไปแข่งเขามันคงบ่ได้ของเก่าๆคงสู่ของไม่บ่ได้ดอกหนออายจำต้องทำใจย้อนอายดีบ่พออย่าเฝ้าทิมอายได้บ่ฟังคำขออายก่อนบ่เป็นหยังเขาเข้าใจสิเป็นแผนที่เจ้าหวังไว้ก่อนเกมตัวให้อายจัดเต็มสุดท้ายเหตุประตูบ่ได้ทดได้บ่ทดเวลาอีกแน่ได้บ่ถือว่าอายขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย